มาตรฐานการพยาบาลในการป้องกันและควบคุมการติดเชื้อทางเดินหายใจจากการใช้เครื่องช่วยหายใจหรือ WAP Ventilator Associated Pneumonia ตอนที่ 2 ในบทเรียนนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับแนวทางการพยาบาลตามหลัก WAP ป้อม W H A P O M เพื่อป้องกันการเกิด WAP ค่ะ W คือวีนการหย่าหรือหยุดใช้เครื่องช่วยหายใจให้เร็วที่สุดเมื่อผู้ป่วยมีความพร้อมโดยประเมินและวางแผนการหยุดใช้เครื่องช่วยหายใจอย่างเหมาะสมในทุกๆวันในกรณีที่ผู้ป่วยได้รับยาระงับประสาทควรประเมินความจำเป็นในการให้ยาอย่างต่อเนื่องและพิจารณาลดขนาดยาเพื่อลดผลข้างเคียงและเพิ่มประสิทธิภาพในการหยุดใช้เครื่องช่วยหายใจค่ะ H คือ hand hygiene การล้างมืออย่างถูกวิธีตามหลัก 6 ขั้นตอน หน้า ถูมือทั้งสองข้างเข้าด้วยกัน หลัง ถูหลังมือทั้งสองข้างสลับกัน ซอก ถูซอกนิ้วมือโดยถูฝ่ามือสลับนิ้ว ปั้น ถูหลังนิ้วมือโดยงอมือวางบนฝ่ามือข้าง โป้ง ถูรอบนิ้วหัวแม่มือ และปลาย ถูปลายนิ้วและเล็บโดยหมุนวนบนฝ่ามือ และนอกจากนี้ก็ต้องล้างให้ถูกต้องตามหลัก 5 Moment ด้วยนะคะโมเมนต์ที่ 1 ล้างมือก่อนสัมผัสผู้ป่วยเพื่อป้องกันการนำเชื้อโรคจากสิ่งแวดล้อมเข้าสู่ตัวผู้ป่วยโมเมนต์ที่ 2 ก่อนทำหัตถการไม่ว่าจะเป็นหัตถการสะอาดหรือหัตถการที่ต้องปลอดเชื้อเช่นการดูดเสมหะการใส่สายสวนปัสสาวะการให้ยาฉีดยาหรือทำแผลเป็นต้นโมเมนต์ที่ 3 หลังสัมผัสสารคัดหลั่งของผู้ป่วยเช่นเลือดเสมหะหรือปัสสาวะโมเมนต์ที่ 4 ล้างมือหลังสัมผัสตัวผู้ป่วยแม้เพียงสัมผัสแค่เพียงผิวหนังเช่นการจับมือหรือการลูบไหล่ก็ต้องล้างมือหลังจากสัมผัสตัวผู้ป่วยด้วยนะคะโมเมนต์ที่ 5 ล้างมือหลังสัมผัสสิ่งแวดล้อมรอบตัวผู้ป่วยเช่นเตียงอุปกรณ์ทางการแพทย์เครื่องช่วยหายใจเครื่องให้ยาหรือแม้กระทั่งโต๊ะข้างเตียงค่ะ A คือ aspiration precaution หรือการป้องกันการสำลักซึ่งเป็นมาตรการที่สำคัญในการป้องกันแวปโดยมีองค์ประกอบหลายอย่างได้แก่การปรับหัวเตียงของผู้ป่วยให้สูงอย่างน้อย 30-45 องศากรณีที่ไม่มีข้อจำกัดค่ะวัดคัพเพรสเชอร์ด้วยเทคนิคที่ถูกต้องและเหมาะสมและวัดทุกๆ 8-12 ชั่วโมงโดยให้มีแรงดันบวกอยู่ที่ 25-30 เซนติเมตรน้ำเพื่อป้องกันการสำลักสารคัดหลั่งเหนือบอลลูนคัฟลงสู่ปอดของผู้ป่วยค่ะเทน้ำที่ค้างในสายเครื่องช่วยหายใจก่อนเปลี่ยนท่าผู้ป่วยโดยเฉพาะก่อนเอาหัวเตียงลงหลีกเลี่ยงการดูดเสมหะขณะที่ต้องให้อาหารทางสายยางลงสู่กระเพาะอาหารของผู้ป่วยแต่กรณีที่จำเป็นจริงๆให้แคล้มสายอาหารและปรับหัวเตียงสูงขณะดูดเสมหะค่ะควรดูดน้ำลายหรือเสมหะในช่องปากก่อนดูดในท่อช่วยหายใจเสมอเพื่อลดความเสี่ยงต่อการสูดสำลักสิ่งคัดหลั่งจากช่องปากเข้าสู่ทางเดินหายใจส่วนล่างในระหว่างการดูดเสมหะจากท่อช่วยหายใจจัดข้อต่อและสายของเครื่องช่วยหายใจให้อยู่ในแนวที่เหมาะสมไม่ให้พับหักงอและไม่ให้น้ำจากข้อต่อหรือสายเครื่องช่วยหายใจไหลย้อนกลับเข้าสู่ผู้ป่วย P คือ prevent contamination
รือการใช้อุปกรณ์ที่ปราศจากเชื้อและการเปลี่ยนอุปกรณ์ตามมาตรฐาน เช่น การเปลี่ยนสายเครื่องช่วยหายใจเมื่อทำงานผิดปกติหรือสกปรก การใช้สำลีแอลกอฮอล์ในการเช็ดทำความสะอาดข้อต่อต่างๆ เมื่อมีการปลดสายหรือข้อต่อเครื่องช่วยหายใจ O. Oral Care ทำความสะอาดช่องปากทุก 8-12 ชั่วโมง เพื่อลดแบคทีเรียในช่องปาก ขณะทำให้ตะแคงหน้าผู้ป่วยเล็กน้อยเพื่อลดความเสี่ยงในการสำลัก ใช้แปรงขนนุ่มขนาดเล็ก แปรงเบาๆให้ทั่วช่องปาก ลิ้นและรอบท่อช่วยหายใจ ใช้ไซริงฉีดน้ำสะอาดล้างเบาๆอย่างนุ่มนวล วางสายดูดน้ำข้างมุมปากเพื่อระบายน้ำหรือน้ำลายทันทีไม่ให้สะสมในปากซึ่งอาจจะไหลเข้าสู่หลอดลมได้ เมื่อแปรงเสร็จให้ทาวัสลีนที่ริมฝีปากเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นหลีกเลี่ยงการใช้น้ำยาคลอเฮกซิดีนเพราะอาจเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดปอดอักเสบจากการสำลักและรบกวนสมดุลของจุลชีพในช่องปากค่ะสุดท้าย M คือ mobilization การกระตุ้นให้ผู้ป่วยเริ่มมีการเคลื่อนไหวส่วนต่างๆของร่างกายโดยเร็วที่สุดรวมทั้งการจัดท่าตะแคงตัวเพื่อระบายเสมหะเพราะจะช่วยในการลดการคั่งค้างของเสมหะป้องกันการเกิดภาวะปอดแฟบและส่งเสริมการขยายตัวของถุงลมปอดช่วยลดระยะเวลาที่ผู้ป่วยต้องใช้เครื่องช่วยหายใจและส่งเสริมให้ผู้ป่วยฟื้นตัวได้เร็วขึ้นด้วยค่ะมาร่วมกันดูแลผู้ป่วยของเราให้ปลอดภัยห่างไกลแวบด้วยแวบป้อม Wean Hand Hygiene Aspirate Precaution Prevent Contamination Oral Care และ Mobilization กันนะคะ จากบทเรียนนี้เราได้เห็นแล้วนะคะว่าการพยาบาลเพื่อป้องกันการเกิดแวบไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลยแต่เป็นสิ่งที่เราสามารถทำได้ในทุกวันด้วยการใส่ใจรายละเอียดและปฏิบัติตามมาตรฐานอย่างสม่ำเสมอค่ะพยาบาลทุกคนมีพลังในการเปลี่ยนแปลงนะคะขอแค่เราตระหนักรู้ในบทบาทของตัวเองเพราะสิ่งเล็กๆที่มาจากการพยาบาลด้วยสองมือของเราคือหัวใจสำคัญในการดูแลผู้ป่วยให้ปลอดภัยค่ะแล้วพบกันใหม่ในบทเรียนหน้านะคะ